แล้วครับขึ้นชั้นแรกเดี๋ยวไปก่อนตีเทือกไปเลยครับนี่วันที่31 สิงหาคม 2562เอาแล้วนะครับตอนนี้เต๋าคู่นะครับรถไถยังลื่นเลยการทำมาหากินลำบากมากเลยเดินยังจะล้มเลยพี่ตูดมันเวี่ยงอ๋อรอดแล้วโอเคเรารอดแล้วโอเคหยุดเลยป่ะตัวนี้จอดบ้านน้าน่ะนี่จอดที่นี่นะต้องจอดกันอยู่นู่นหมดอะไรนะเดี๋ยวขากลับมาต้องฝากไว้บ้านน่ะเข้าไม่ได้อะอย่าบอกกันแน่นซื้อหวยพวกเนี้ย7757พอหยุดเลยป่ะหยุดเลย